ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนวัตถุเทพเปลี่ยนดวงตาบท32พี่รองท่านรู้ตัวหรือไม่ว่ากำลังทำอะไรหลีซูซูเอ่ยด้วยน้ำเสียงร้อนรนบัดนี้เซย่าโจสองแคว้นทำสงครามเย่ชูเฟิงในฐานะบุตรชายแม่ทัพกลับคุกเข่าวิงวอนศัตรูมิเพียงทำลายศักดิ์ศรีปัญญาชนของเขาแต่เขาทำเช่นนี้เท่ากับไม่สนใจสกุลเย่เลยเย่ชูเฟิงมิได้ลุกขึ้นน้ำตาเขาเปียกเสื้อด้านหน้าเขาตระหนักถึงผลลัพธ์ของการทำเช่นนี้ดียิ่งกว่าหลีซูซูเขารู้ว่าปีศาจจิ้งจอกทำร้ายคนมากมายมีชั่วขณะหนึ่งที่เขาคิดว่าจะตัดวาสนาอันเลวร้ายนี้ลงทว่าพอหางของปีศาจจิ้งจอกถูกสะบั้นจนขาดไปทีละหางและเห็นฐานไถจิ้นจะทรมานนางให้ตายอย่างช้าๆเขาก็ทนไม่ไหวอีกจนวิ่งโซซัดโซเซเข้ามาเย่ชูเฟิงเสื้อผ้าขาดวิ่งไล่ตามปีศาจจิ้งจอกตัวหนึ่งมาเป็นระยะทางพันลี้เขาไม่กล้ามองน้องสาวที่อยู่ในกรงเขามีสติดีกว่าใครแต่กลับสิ้นหวังกว่าทุกคนปีศาจจิ้งจอกข้างหลังแผดเสียงร้องโหยหวนโลหิตย้อมเสื้อด้านหน้าของเขาจนเปียกชุ่มเขาเคยชมชอบนางและทนุถนางถึงเพียงนั้นกระทั่งเสียงร้องให้กระซิกของนางยังทำให้เขาปวดใจสงสารเย่ชูเฟิงน้ำตาไหลโขกศีรษะอีกครั้งอย่างทื่อๆขอองค์ชายโปรดไว้ชีวิตนางด้วยฐานไถจิ้นพูดขึ้นคุณชายรองเย่เป็นคนฉลาดมีเรื่องร้องขอย่อมต้องจ่ายค่าตอบแทนนางจะรอดชีวิตหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสามารถทุ่มเทอะไรได้บ้างเย่ชูเฟิงตอบว่าข้าน้อยไม่มีสิ่งล้ำค่าใดๆชีวิตนี้ยินดีบุกน้ำลุยไฟเพื่อองค์ชายแม้ตายก็ไม่ปฏิเสธเย่ชูเฟิงหลบสายตาตื่นตะลึงของลีซูซูและหลับตาลงขอร้ององค์ชายเพียงเรื่องเดียวอย่าให้ข้าน้อยต้องทำร้ายสกุลเย่ฐานไถจิ้นพูดตอบเรื่องรับมือสกุลเย่ยังไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าจากนั้นเขาหยิบกล่องหยกใบหนึ่งออกมาและออกคำสั่งกับเย่ชูเฟิงยื่นมือมาเย่ชูเฟิงรับกล่องหยกไว้หนอนสีเขียวอ่อนตัวหนึ่งคลานออกมาก่อนจะมุดเข้าไปในร่างของเย่ชูเฟิงเย่ชูเฟิงริมฝีปากขาวซีดตัวสั่นนิดๆเขาอดทนไว้ไม่ส่งเสียงแม้แต่คำเดียวพอหนอนหายเข้าไปแล้วฐานไถจิ้นถึงเอ่ยเสียงเย็นว่าจำคำสาบานในวันนี้ของเจ้าให้ดีหากทรยศหมื่นหนอนชอนชัยหัวใจเย่ชูเฟิงกุมหัวใจอุ้มปีศาจจิ้งจอกบนพื้นที่เลือดท่วมร่างขึ้นมาเงียบๆปีศาจจิ้งจอกชื่อว่าเพียนหรานยามนี้กลายร่างเป็นจิ้งจอกตัวเล็กสีเหลืองหางข้างหลังถูกสะบั้นขาดไป3 หางเลือดไหลไม่หยุดฐานไถจิ้นชักกระบี่ขององครักษ์เย่อิงออกมาประกายเยือกเย็นของกระบี่สะท้อนลงบนใบหน้าเขายิ้มน้อยๆเย่ชูเฟิงเจ้าเคยเห็นโลหิตหรือไม่หลีซูซูเม้มปากแน่นนางรู้ดีว่าฐานไถจิ้นถามเช่นนี้ไม่ใช่ถามว่าเย่ชูเฟิงเคยเห็นโลหิตหรือไม่แต่เป็นการถามว่าเขาเคยฆ่าคนหรือไม่ต่างหากเย่ชูเฟิงสายหน้าอย่างนั้นหรือฐานไถจิ้นว่าเช่นนั้นอย่างแรกฆ่าปีศาจศพตนนี้เสียฐานไถจิ้นโยนกระบี่ไปข้างเท้าเย่ชูเฟิงเย่ชูเฟิงเหลือบตาขึ้นด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อองค์ชายปีศาจจิ้งจอกดิ้นรนอยู่ในอ้อมกอดเขาเย่ชูเฟิงใบหน้าซีดขาววันนี้หากข้าเจียงรอดต่อหน้าเพียนหรานต้องเกลียดเขาจนตายแน่ฐานไถจิ้นไม่พูดจามองเย่ชูเฟิงด้วยสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มแววตาเขาเย็นเยียบไม่ว่าใครล้วนไม่คิดว่าเขากำลังล้อเล่นเย่ชูเฟิงหลุบตาลงร่างกายแข็งทื่อหยิบกระบี่เล่มนั้นขึ้นมาเพียนหรานที่เดิมที่นิ่งสงบแผดเสียงแหลมและกัดแขนเย่ชูเฟิงเย่ชูเฟิงไม่สะทกสะท้านเงื้อมือตวัดกระบี่ฟันไปยังศพเจียงรอทันทีเจียงรอที่ขาดไข่มุกหมิงหลัวก็เป็นเพียงศพธรรมดาที่ไม่อาจเคลื่อนไหวเท่านั้นศีรษะเขากลิ้งหลุนลงมากระทั่งเลือดหยดหนึ่งยังไม่มีน้ำตาแห่งความเกลียดแค้นหยดหนึ่งไหลออกมาจากดวงตาปีศาจจิ้งจอกมันกัดเนื้อเย่ชูเฟิงจนหลุดออกมาชิ้นหนึ่งเย่ชูเฟิงกอดปีศาจจิ้งจอกแน่นดวงตาว่างเปล่าดวงตาของหลี่ซูซูมีน้ำตาคลอนางไม่รู้ว่าควรเกลียดเย่ชูเฟิงหรือควรสงสารเขาดีเขายอมทิ้งทุกอย่างใช้กายป้อนปีศาจแต่ปีศาจกลับเกลียดเขาเข้ากระดูกดำบรรดาคุณชายทั้ง4ในจวนสกุลเย่ชูเฟิงเป็นคนที่ชีวิตลำบากที่สุดเดิมที่หลี่ซูซูยังหวังว่าไม่มีปีศาจจิ้งจอกแล้วเย่ชูเฟิงจะสามารถสอบติดเคิร์ดวี่และมีชีวิตที่ดีขึ้นนับแต่นี้ไปไม่ต้องถูกคนในจวนดูแคลนอีกแต่ชั่วขณะที่เขาคุกเข่าให้ฐานไถจิ้นชีวิตนี้ของเขาก็ถูกลิขิตแล้วว่ามิอาจหันหลังกลับได้ฐานไถจิ้นราวกับไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดของพวกเขาโดยสิ้นเชิงถือไข่มุกหมิงหลัวเล่นในมือข้างกายข้าไม่ต้องการสวะไปชังโจพิสูจน์ความสามารถของเจ้าจะมีคนบอกเจ้าว่าข้าต้องการให้เจ้าทำอะไรหากเจ้าทำได้ดีเดรัจฉานตัวนี้ย่อมมีชีวิตที่ดีหากเจ้าไม่เอาไหนก่อนวสันต์มาเยือนข้ายังขาดเสื้อคลุมขนจิ้งจอกอยู่1 ตัว องครักษ์เย่อิงมารับตัวปีศาจจิ้งจอกที่หายใจรวยรินไปจากมือของเย่ชูเฟิง
ร่างกายของเย่ชูเฟิงเต็มไปด้วยเลือดแยกไม่ออกว่าเป็นของเขาหรือของปีศาจจิ้งจอกเขายิ้มหดหู่พลางมองดูปีศาจจิ้งจอกปีศาจจิ้งจอกกลับไม่มองเขามันจ้องศีรษะของเจียงรอเขม็งและกระอักเลือดคำใหญ่ไม่หยุดเย่ชูเฟิงถอนสายตากลับมาข้าน้อยน้อมรับคำสั่งก่อนจากไปเขาโค้งคำนับฐานไถจิ้นจนสุดน้องหญิงสามยังยาววัยไม่รู้ความเมื่อก่อนล่วงเกินท่านไปมากขอในท่านโปรดเมตตาและละเว้นนางด้วยฐานไถจิ้นตอบอย่างคลุมเครือแน่นอนเย่ชูเฟิงเดินไปหน้ากรงพูดกับหลีซูซูว่าน้องหญิงเย่ชูเฟิงไม่รักดีอกตันอยู่ไร้คุณธรรมนับแต่นี้ไปโลกนี้ไม่มีเย่ชูเฟิงอีกแล้วเขาปลดหยกที่เอวแล้ววางบนฝ่ามือหลีซูซูหยกประดับนี้เป็นสัญลักษณ์แทนฐานะของบุรุษสกุลเย่บุตรหลานทุกคนของสกุลเย่ล้วนมีหลีซูซูกัดริมฝีปากปายกคืนใส่เขาในใจทั้งเจ็บปวดทั้งสับสนใส่หัวไปเสียพี่รองของข้าตายไปแล้วยกแตกละเอียดอยู่บนพื้นเย่ฉูเฟิงขอบตาแดงก่ำมิได้หันกลับมาหลีซูซูมองดูแผ่นหลังของเย่ฉูเฟิงจากไปครั้งนี้วันหน้าเดาว่าคงกลายเป็นศัตรูที่ลงมือกับต้าซะย่าและจวนสกุลเย่อยู่เบื้องหลังความสามารถของเขาไม่ธรรมดาต่อไปต้องกลายเป็นดาบคมกริบที่ชี้มายังสกุลเย่แน่นอนรอจนคนจากไปแล้วหลีซูซูกลุ่มหน้าอกไอออกมาเบาๆในปากนางเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดหลังต่อสู้กับจิ้งจอก7 หางและเจียงหรอนางเองก็ได้รับบาดเจ็บองครักษ์เย่อิงจับคอปีศาจจิ้งจอกขอความเห็นจากฐานไถจิ้นองค์ชายจะจัดการปีศาจตนนี้อย่างไรฐานไถจิ้นมองหลีซูซูพร้อมตอบองครักษ์เย่อิงอย่างไม่ใส่ใจหาสถานที่ขังไว้แค่ไม่ให้ตายก็พอหากเย่ชูเฟิงไม่เอาไหนค่อยฆ่านางทิ้งเสียถลกหนังเอาเนื้อมาตุ๋นน้ำแกงปีศาจจิ้งจอกถูกพาจากไปมือของฐานไถจิ้นแต่ลงบนกรงเหล็กนินก่อนจะย่อตัวลงมองหลีซูซูเด็กสาวขดตัวอยู่ในกรงถลึงตาใส่เขาอย่างแค้นเคืองสีหน้าเขาราบเรียบเย็นชาสบตากับนางหลีซูซูพูดขึ้นหลายวันนี้เจ้าหายตัวไปก็เพื่อติดต่อกับลูกสมุนของเจ้าหรือฐานไถจิ้นตอบใช่เจ้าพบตัวจิ้งจอก7 หางก่อนหน้านี้แล้วเจ้ายังรู้ว่าเย่ชูเฟิงตามมาด้วยมิผิดหลีซูซูพูดต่อเจ้าจงใจหลอกให้ข้าช่วยเจ้าฐานไถจิ้นไม่ตอบอะไรไม่มีเพียงเรื่องนี้ที่อยู่เหนือความคาดหมายของเขาข่ายอาคมเคลื่อนย้ายในกุญแจผิงอันจุดหมายปลายทางมีเพียงจิงหลันอันเท่านั้นที่รู้แม้แต่องครักษ์เย่อิงยังต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะตามหาตัวเขาพบเขาไม่เอ่ยอะไรแต่กลับยื่นมือออกไปสัมผัสคราบเลือดที่มุมปากหลีซูซูชะงักรีบถอยหลังหลายก้าวเจ้าคิดจะทำอะไรหน้าเศร้าที่ข้างหลังนางก็เป็นกรงเช่นกันคนถูกขังอยู่ในกรงเหล็กนินไร้หนทางจะหลบหนีเวลานี้เององครักษ์เย่อิงหยิบลูกกุญแจดอกหนึ่งมาองค์ชายนี่เป็นของที่พบบนตัวปีศาจจิ้งจอกน่าจะเป็นลูกกุญแจที่ใช้ไขเปิดกรงเหล็กนินฐานไถจิ้นรับมาลูกกุญแจดอกนี้ทำจากเหล็กนินเช่นกันดูออกว่าเพื่อความปลอดภัยของเจียงรอปีศาจจิ้งจอกทุ่มเทไม่น้อยเขาลองเสียบลูกกุญแจเข้าไปในรูกุญแจหลีซูจับจ้องเขาตาไม่กระพริบเกิดเสียงดังพลิกกรงเปิดออกทว่าเสี้ยวเวลาต่อมาเขากลับพลิกมือบิด1 ทีกรงเหล็กถูกลงกลอนแน่นหนาอีกครั้งฐานไถจิ้นยังบิดซ้ำอีกหลายรอบคล้ายต้องการให้กรงเหล็กนินถูกลงกลอนแน่นหนามากยิ่งขึ้นเขามองเด็กสาวในกรงที่ไร้เรี่ยวแรงจะต่อต้านดวงตาเจือประกายประหลาดจากนั้นเขาลุกขึ้นพูดกับองครักษ์เย่อิงว่าพาตัวไปหลีซูใบหน้าปราศจากอารมณ์ยังดีที่นางไม่ได้ตั้งความหวังอะไรยามนี้จึงไม่ต้องเสียเวลาร่ำไรและกดด่าเขาในใจอย่างเจ็บแสบได้ทันทีนางลองทดสอบยันเพื่อใช้หลบหนีพบว่าไร้การตอบสนองกรงเหล็กนี้สร้างขึ้นเป็นพิเศษเพื่อกักขังนักพรตยามอยู่ในกรงนางไม่อาจหลบหนีได้เว้นเสียแต่ฐานไถจิ้นจะเปิดกรงหลีซูถูกพามายังเรือนหลังหนึ่งตอนนี้ฐานะของฐานไถจิ้นใช่ว่าจะดีนักพี่ชายเขาได้เป็นฮองเต้แคว้นโจวส่วนตัวเขาเป็นนักโทษหลบหนีของแคว้นซะย่าไม่ว่าแคว้นโจวหรือแคว้นซะย่าล้วนไม่มีทางละเว้นเขาหลีซูได้ยินคนกลุ่มใหญ่กำลังหารือกันในห้องข้างๆฐานไถหมิงหลังปีศาจลอบโจมตีชนะแล้วเซวินอองเขตการหลุยเปิดศึกฮ่องเต้ต้าซะย่าหลีซูได้ยินไม่ชัดนางอาศัยเบาะแสที่กระจัดกระจายสันนิษฐานคร่าวๆน่าจะเป็นปีศาจที่ฐานไถหมิงหลังเลี้ยงไว้ลอบโจมตีชายแดนแคว้นซะย่าอีกทั้งเนื่องจากจู่โจมอย่างเหนือคาดจึงได้รับชัยชนะเซียวหลินนำทัพออกรบด้วยตนเองมุ่งหน้าไปเขตการหลุยรับศึกหากเซียวหลินมุ่งหน้าไปยังสมรภูมิแสดงว่าสงครามครั้งนี้เยี่ยวเซี่ยวสู้ไม่ไหวจำต้องขอความช่วยเหลือจากราชสำนักในใจหลีซูรู้สึกหนักอึ้งอยู่บ้างเสียงหารือเบาลง
ฐานไถจิ้นผลักประตูเข้ามาเขาถอดชุดชาวนาก่อนหน้านี้ออกไปเปลี่ยนมาสวมอาภรณ์ยาวสีดำลายเมฆาดูสูงสักเกินบรรยายเขานั่งลงหน้าโต๊ะสาวใช้คอยอุ่นสุราให้เขาด้านข้างหลี่ซูซูมองไปสาวใช้เหล่านี้ทั้งเครื่องประดับศีรษะและเสื้อผ้าล้วนแปลกตามากน่าจะเป็นสตรีจากเผ่าอิเยเวียไม่นานในห้องก็มีกลิ่นหอมอบอุ่นของสุราโชยมาเป็นพักๆตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูวสันต์อากาศหนาวเย็นฐานไถจิ้นเท้าคางจิบสุราอย่างไม่สนใจสิ่งใดเหมือนมองไม่เห็นหลี่ซูซูที่อยู่ในกรงเขาดูผ่อนคลายมากหลี่ซูซูดาว่าเรือนหลังนี้อยู่ในอาณาเขตของเผ่าอิเยเวียผู้ที่ปรนนิบัติอยู่ด้านข้างยังมีบุรุษผู้หนึ่งที่ไว้หนวดเส้นเล็กบาง2 เส้นท่าทางหลุกหลิกเจ้าเล่ห์บุรุษผู้นั้นพูดด้วยน้ำเสียงประจบองค์ชายจะให้เรียกนางรำเข้ามาหรือไม่คนผู้นี้มีนามว่าหยางจี้เป็นขุนนางจากเผ่าอีเยี่ยที่ประจำการอยู่ที่ชายแดนเขามีฝีปากเป็นเลิศถนัดการสังสรรค์และประจบสอพลอเป็นที่สุดทั้งยังเชี่ยวชาญเรื่องการค้าต้าโจนิยมความฟุ้งเฟ้อชื่นชอบเสียงสังคีตโปรดปรานท่วงทำนองดนตรีก่อนหน้านี้หยางจี้ไม่เคยข้องเกี่ยวกับฐานไถจิ้นไม่รู้ภูมิหลังของเขามากนักบัดนี้รู้แล้วว่าเขาเป็นเจ้านายใหม่ของตนจึงปฏิบัติต่อฐานไถจิ้นเสมือนเขาเป็นองค์ชายที่สูงสักที่สุดของต้าโจเตรียมบทเพลงและการได้รำเพิ่มความคลึกครื้นไว้ล่วงหน้าฐานไถจิ้นมีสีหน้าประหลาดแต่กลับมิได้ปฏิเสธเรียกเข้ามาหลี่ซูซูคิดในใจเล่นละครได้เหมือนทีเดียวคนไม่รู้ยังคิดว่าเขาเป็นองค์ชายที่เติบโตในแคว้นโจจริงๆผ่านไปครู่หนึ่งสตรีรูปร่างอ่อนแอนอรชรเดินเรียงแถวเข้ามาทั้งที่เป็นฤดูหนาวนางรำกลับสวมเสื้อผ้าบางยิ่งชุดผ้าโปร่งสีขาวบางดุจปีกจักจั่นแขนเสื้อน้ำยาวเฟื้อยบั้นเอวกึ่งปิดกึ่งเปิดงดงามยิ่งนักเหล่านางรำคาญมาฐานไถจิ้นที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะนักดนตรีบรรเลงเพลงพวกนางไร่รำอย่างพลิ้วไหวหลี่ซูซูนั่งยองอยู่ตรงมุมมองดูครู่หนึ่งนางยังบาดเจ็บอยู่หัวใจเจ็บเป็นพักๆบรรยากาศรื่นเริงเช่นนี้ไม่เหมาะกับอาการป่วยของนางในตอนนี้นางพิงโครงอย่างไร้เรี่ยวแรงง่วงงุนเหมือนจะหลับหยางจี้เคาะจังหวะตามท่วงทำนองมองเหล่านางรำด้วยสีหน้าเคลิบเคลิ้มฐานไถจิ้นเท้าคางสายตาเบนออกจากเหล่านางรำมองผ่านชุดกระโปรงสีขาวของเหล่านางรำไปยังเด็กสาวในกรงหลังผ้าโปร่งสีขาวหลี่ซูซูกอดเข่าปิดตาทั้งที่อยู่ในสภาพเช่นนี้แล้วใบหน้านางกลับยังไม่มีความรู้สึกอัปยศสูไม่วิงวอนทั้งไม่หวาดกลัวถึงขั้นยังคงไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาดังเดิมฐานไถจิ้นดื่มสุราในจอกเขารู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้างหยางจี้มิได้สังเกตเห็นความผิดปกติของฐานไถจิ้นยังคงเล่าธรรมเนียมประเพณีบางอย่างของเผ่าอีเวียให้ฐานไถจิ้นฟังเป็นครั้งคราวด้วยความกระตือรือร้นเรื่องพวกนี้ฐานไถจิ้นฟังอย่างจดจ่อเพราะวันข้างหน้าอาจจะมีประโยชน์วันต่อมาหลี่ซูซูมีไข้สาวใช้เผ่าอีเยเวียเป็นคนแรกที่รู้นางเอาอาหารไปส่งให้เด็กสาวในกรงตามปกติกลับพบว่าอาการของอีกฝ่ายไม่สู้ดีสาวใช้รีบไปรายงานฐานไถจิ้นตอนนั้นฐานไถจิ้นกับหยางจี้กำลังกินอาหารอยู่ในลานเรือนหยางจี้ฟังแล้วหัวเราะขันองค์ชายข้าน้อยยังไม่ได้ถามท่านเลยแม่นางผู้นั้นเป็นบุตรีบ้านใดหรือหยางจี้คิดในใจช่างคาดเดาฐานะของนางไม่ออกโดยสิ้นเชิงถูกขังอยู่ในกรงเนื้อตัวสกปรกมอมแมมทั้งยังดูเสื่องซึมไม่สดใสดูท่าองค์ชายจะรังเกียจนางมากเขาให้ข้าวนางกินแต่กลับไม่รักษาบาดแผลให้นางหากจะบอกว่ารังเกียจแต่จะมีเหตุผลใดเล่าที่ต้องเอาคนที่ตนเองรังเกียจมาขังไว้ข้างกายเช่นนี้หรือต้องเห็นนางทนทุกข์ทรมานทุกวันจึงจะรู้สึกสบายใจฐานไถจิ้นมิได้สนใจอย่างจี้เอ่ยถามสาวใช้ว่าป่วยหรือสาวใช้ตอบเจ้ากะอย่างจี้พูดองค์ชายต้องเชิญหมอเวทมาตรวจดูหน่อยหรือไม่ฐานไถจิ้นตอบเสียงราบเรียบเย็นชาไม่จำเป็นนางหาใช่แขกสูงศักดิ์แต่อย่างใดหัวสมองของหยางจี้กบคิดอย่างฉับไวก่อนหน้านี้สตรีนางนี้เคยทำเรื่องที่ทำให้องค์ชายไม่พอใจล่วงเกินองค์ชายหรือฐานไถจิ้นกล่าวตอบประมาณนั้นวันนี้ยังคงเรียกนางรำมาไร่รำอากาศชายแดนเปลี่ยนเป็นอบอุ่นในลานเรือนมีดอกไม้พลีบานประปรายฐานไถจิ้นดื่มสุราโดยไม่พูดไม่จะสายตาจับอยู่ที่บรรดานางรำจู่ๆก็เอ่ยว่าไปถามนางว่ายินดีมาไร่รำสร้างความสำราญให้ข้าหรือไม่หากทำได้ดีข้าจะรักษาโรคให้นางแม้เขาจะมิได้บอกว่านางผู้นี้หมายถึงใครแต่ทุกคนต่างรู้ดีแก่ใจหยางจี้ตรึกตรองว่าคำพูดนี้หมายความว่าอย่างไรเขาซึ่งเป็นผู้รอบรู้ชั่วขณะนี้กลับเดาใจฐานไถจิ้นไม่ออกผ่านไปไม่นานสาวใช้กลับมารายงานว่าแม่นางท่านนั้นตกลงเพียงแต่อะไรแม่นางท่านนั้นต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้าเจ้ากะฐานไถจิ้นโค้งริมฝีปากเขาโยนลูกกุญแจให้สาวใช้พลางเอ่ยว่า
หาคนเฝ้านางไว้อย่าให้หนีไปเด็ดขาดหากนางหนีไปข้าจะเอาพวกเจ้ามาจุดคมแขวนตอนเขาพูดคำว่าจุดคมแขวนซุ้มเสียงอ่อนโยนมากทว่าสาวใช้กลับตัวสั่นสถานรีบรับคำสั่งแล้วจากไปหลีซูซูอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเสื้อเสร็จพวงแก้มแดงซ่านนางมองตนเองในคันช่องท่าทางป่วยไม่เบาเลยทีเดียวนางถูใบหน้าเพื่อให้ตนเองกระปรี้กระเปร่าขึ้นหน่อยหัวสมองมึนงงพร่าเลือนร่างดั้งเดิมของนางไม่มีทางป่วยร่างกายของเย่ซีอูก็แข็งแรงทีเดียวครั้งนี้นับเป็นการป่วยที่หาได้ยากของนางสตรีสูงศักดิ์ของต้าสยาโครงกลอนบทเพลงท่วงทำนองและการไร้รำล้วนเคยเรียนรู้มาบ้างกระนั้นเย่ซีอูไร้รำเป็นลิซูซูกลับทำไม่เป็นความทรงจำเล็กน้อยแค่นั้นไม่ช่วยอะไรเลยจริงๆนางสวมชุดนางรำของเผ่าอีเยเวียเสร็จเรียบร้อยพอจะคาดเดาความคิดในใจของฐานไทจิ้นได้รางๆเขากำลังคืนความอัปยศสู่ที่เจ้าของร่างเดิมและตนเคยมอบให้เขาก่อนหน้านี้นางรำฐานะต่ำต้อยฐานไทจิ้นต้องการให้นางได้รำให้เขาดูอยากเห็นนางก้มหัวทำเหมือนเย่ชูเฟิงและยอมจำนนต่อเขาอยากเห็นนางประจบเอาใจเขาฐานะของฐานไถจิ้นก่อนหน้านี้ต้อยต่ำอย่างยิ่งไม่ว่าตอนอยู่ในวังเย็นหรือจวนสกุลเย่ล้วนไม่เคยมีใครให้เกียรติเขาเมื่อพลิกสถานการณ์ได้เขาจึงใช้วิธีการนี้ระบายความอัดอั้นในใจหากจะต้องอธิบายความรู้สึกเช่นนี้ให้ได้หลีซูซูคิดว่าน่าจะเป็นความบิดเบี้ยวจนวิปริตมั้งถึงอย่างไรในกระดูกของฐานไถจิ้นก็มีแต่ความเผด็จการโหดเหี้ยมหวาดระแวงและระแวดระวังเขาเห็นความเจ็บปวดของผู้อื่นเป็นความสุขของตนเองเมื่อผู้อื่นไม่เจ็บปวดเขาจึงต้องเป็นฝ่ายสร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่นแทนลิซูซูผูกสายคาดเอวก่อนจะยัดยาเหลืองสำหรับเคลื่อนย้ายไว้ตรงหน้าอกนางรู้สึกโล่งใจเพราะไม่มีใครตรวจสอบตรงนี้แน่นอนดวงตาทอยิ้มของนางโค้งลงพลางคิดในใจก่อนจะไปสงเคราะห์เด็กหนุ่มที่หน้าโมโหและต่ำช้าอ่อนแอผู้นั้นหน่อยแล้วกันนางตั้งใจจะไล่รำมั่วๆให้เขาดูสักหน่อยในช่วงเวลาที่เขาอารมณ์ดีที่สุดนางต้องการให้เขาเห็นนางหลบหนีไปต่อหน้าต่อตาโดยมิอาจขัดขวางไม่รู้ว่าเขาจะโมโหกระอักเลือดหรือไม่ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานฮิตสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป Don't need no warning. This feeling's right. Vibration